ถ้าใครซื้อกล้องก็อย่าลืมดูพอร์ตที่เขาให้มาเป็น Type C หรือเปล่าถ้าเป็นไมโครแบบนี้ต่อไปอาจจะหาสายชาร์จหรือสายไฟยากขึ้นครับเวลาซื้อก็อย่าลืมดูที่เป็น Type C นะคือเป็นกล้องรุ่นที่ใช้ค่อนข้างดีนะครับคือใช้มาไม่ค่อยงอแงเลยพวกภาพพวกอะไรก็พอใช้ได้นะครับสวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกคนมาแกะเจ้ากล้องติดหน้ารถยนต์เนาะมันเป็นกล้องเก่านะครับรุ่น G1W รุ่นนี้น่าจะออกมาประมาณ13-14 ปีแล้วนะครับเป็นรุ่นแรกๆของซีรีส์นี้เลยนะที่แบบใช้ทนทานมากนะครับผมก็ใช้มาน่าจะ13 ปีแล้วล่ะนะครับวอยซื้อมาจากร้านไทย DVR นะครับเรือนหมดแล้วผมแกะเปลี่ยนตัวแบตไปหลายรอบแล้วนะวันนี้ผมจะมาแกะให้ดูเพื่อเป็นแนวทางสำหรับหลายๆคนที่ยังใช้กล้องตัวนี้อยู่เนาะแบตมันเริ่มเสื่อมสภาพอะไรประมาณนี้เปลี่ยนแบตไปหลายรอบแล้วนะแล้วก็สภาพมันค่อนข้างเยินแล้วผมก็เลยเปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยนะครับนี่นะครับแบตมันจะเป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์แบบนี้นะนี่ครับขนาด300มิลลิแอมป์ 3.7 โวลต์นะครับจุดบัตรกีอยู่ตรงนี้นะครับบัตรกีเข้าตามสายเลยตัวแบตที่ผมเปลี่ยนไปก็ยังไม่ค่อยบวมเท่าไหร่นะผมเพิ่งเปลี่ยนประมาณสัก2 ปีที่แล้วนะครับแต่ว่าผมอยากอัปเกรดความละเอียดเนาะมาเป็น 2K ผมก็เลยต้องเอาตัวนี้ออกนะครับคือเปลี่ยนตัวแบตมันก็ไม่ยากนะครับเพียงแต่ว่าต้องอาศัยการบัตรกีนิดนึงนะครับเนี่ยจุดบัตรกีมันเล็กนะครับก็ใส่บวกเข้าบวกลบเข้าลบเลยนะครับตัวแบตลิเธียมตัวนี้มันก็จะมีขนาดของมันอยู่แล้วนะครับคือ502025นะครับขนาดประมาณ300มิลลิแอมป์นะครับใส่ลงมาจะพอดีเลยข้างหลังเราก็แปะกาว2หน้านะครับถ้าแบบบางก็จะดีกว่านี้นะครับเราก็แปะลงแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับก็บัตรกีออกจากตัวเดิมมันจะเป็นแบตที่มีชุดวงจรควบคุมแบบนี้นะวงจรป้องกันแบบนี้เขาจะแพ็คมาเรียบร้อยแล้วราคาไม่แพงนะครับน่าจะประมาณไม่เกิน100 บาทนะ 3.7 โวลต์300มิลลิแอมป์รุ่นของมันก็คือ502025นะครับเนี่ยแกะดูวงจรมันดีกว่าเนาะมันก็จะมีข้างหน้าเป็น LED นะแต่ผมไม่เคยใช้เลยนะไม่รู้ใช้ยังไงเหมือนกันตอนนี้มีน็อตเล็กๆตัวหนึ่งขันล็อกไว้ตรงนี้มีน็อต2 ตัวนี่ครับมี LED อาจจะเป็นไฟหรือเปล่าในความเป็นจริงมันไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะแล้วก็จะมีลำโพงอยู่ด้านล่างลำโพงหรือไมค์ว่าอาจจะเป็นลำโพงเวลาเราเปิดเล่นเสียงนะครับเนี่ยเป็นลำโพงแบบนี้นะครับฝาหน้าก็จะมีตัวครอบแบบนี้เลนเป็นแบบฟิกนะครับหมุนไม่ได้เลยแบบนี้พลาสติกผมแกะหลายรอบพวกล็อกอะไรเริ่มพังหมดแล้วนะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ไปแล้วนะครับตัวนี้เราก็มาแกะดูวงจรมันดีกว่าจริงๆรุ่นนี้มันสามารถต่อเป็น HDMI ออกได้นะครับแล้วก็มีหน้าจอด้วยลองเปิดปุ่มตัวนี้เพื่อเปิดเครื่องแบตยังใช้ได้อยู่นะครับแต่เวลาไม่ค่อยตรงนะไม่ใช่หน้าจอสัมผัสนะครับจะเป็นการเลื่อนมันเป็นรุ่นเก่ามากแล้วเนี่ยการเลื่อนแบบนี้นะครับซูมอินซูมเอาได้หมดเลยส่วนตัวสายไฟมันจะไม่ใช่ไมโคร USB นะมันเป็น USB แบบเก่ามากอะเป็นหัวแบบนี้คล้ายๆพอร์ต USB ที่เสียบกับกล้อง Sony สมัยก่อนนะครับเนี่ยมันจะไม่ใช่ไมโคร USB ที่เป็นแบบนี้นะครับถ้ารุ่นเกือบจะใหม่นะก็จะเป็นหัว USB ที่เป็นไมโครแบบเนี้ยแล้วก็ถ้ารุ่นใหม่มากมันก็จะเป็นหัวType C เป็นแบบนี้แล้วนะครับ
ถ้ากล้องหลังปี 2023-24 ขึ้นมาน่าจะเป็นมาตรฐานที่เป็น Type C แล้วล่ะส่วนตัว Micro USB แบบนี้ก็ยังพอมีแต่เริ่มจะไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะเพราะว่าที่ชาร์จรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้มันก็จะเป็น Type C แบบนี้นะครับถ้าใครซื้อกล้องก็อย่าลืมดูว่าพอร์ตที่เขาให้มาเป็น Type C หรือเปล่าถ้าเป็นตัวไมโครแบบนี้อาจจะแบบต่อไปอาจจะหาที่สายชาร์จหรือสายไฟยากขึ้นนะครับเวลาซื้อก็อย่าลืมดูที่เป็น Type C นะแต่ว่ากล้องที่เราใช้มันไอเนี่ยมัน10 กว่าปีแล้ว13-14 ปีแล้วก็จะเป็นพอร์ตแบบนี้นะครับแล้วก็ผมมาแปลงพวกภาคจ่ายไฟใหม่นะครับที่มันใช้ทนผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราทำภาคจ่ายไฟใหม่นี่แหละนะครับเดี๋ยวลองแกะให้ดูนะครับเนี่ยคือมันก็คือภาคจ่ายไฟในรถยนต์นั่นแหละแต่ว่าผมปรับให้มันระบายความร้อนได้ดีขึ้นแล้วก็ใส่พวกC เพิ่มเข้าไปตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น1,000 ไมโคร63 โวลต์นะวงจรตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับแปลง12 โวลต์มา5 โวลต์แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสาย power ตัวเดิมสายเดิมมันก็จะเป็นแบบแจ็คที่เสียบเข้ากับที่จุดบุหรี่เนาะแล้วก็มันเวลาเสียบมันค่อนข้างที่จะร้อนนะผมก็เลยใช้สายแบบนี้มาเพิ่มนะครับก็จะสะดวกขึ้นการระบายความร้อนมันจะทำได้ดีขึ้นนะมันก็เลยทนนะนี่มาเล่าสู่กันฟังนะเผื่อเป็นไอเดียสำหรับใครที่มีกล้องตัวนี้อยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนพวกภาคจ่ายไฟนะครับเปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็ได้หรือว่าไปซื้อภาคจ่ายไฟที่มันเป็น USB ที่จ่ายไฟได้สูงๆแล้วก็แปลงตัวนี้ให้เป็น Type A นะครับก็จะสามารถเสียบได้หรือว่าทำแบบผมก็ได้นะแบบนี้ก็ทนดีการระบายความร้อนมันทำได้ดีกว่าเนาะเพราะมันมีช่องระบายความร้อนแล้วก็ช่องว่างมันเยอะกว่านะครับเนี่ยผมใช้มา13 ปีนะเท่าที่ทำแบบนี้ทนมากตัวเดิมใช้พวกอะแดปเตอร์แปลงมันส่วนใหญ่สายมันจะช็อตไหม้ต้องระวังนะครับแต่ถ้ามาทำแบบนี้รู้สึกว่ามันโอเคขึ้นแต่ว่ารุ่นใหม่มันจะเป็นสายที่มาตรฐานขึ้นกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับก็จะไม่ค่อยเจอปัญหาการไหม้แบบเมื่อก่อนเท่าไหร่นะครับเรามาแกะดูกล้องกันต่อนะครับผมจะทำการแกะตัวสกรูมันออกมีน็อตยึดอยู่ประมาณ4 ตัว 5 ตัวเดี๋ยวเราจะมาดูวงจรมันดีกว่าแต่ว่าผมว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่น่าจะมีอะไรเนาะอาจจะอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดคือเป็นกล้องรุ่นที่ใช้ค่อนข้างดีนะครับคือใช้มาไม่ค่อยงอแงเลยพวกภาพพวกอะไรก็พอใช้ได้นะครับฝั่งนั้นน่าจะเป็นจอเราจะแกะต่อได้ไหมเนี่ยโอเคได้ครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้มีสายแพรจอปลดสายแพรจอออกก็น่าจะยกขึ้นได้เลยนะครับประมาณนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นจอแสดงผลมันแล้วก็มีสายแพรโอ้ถึงว่าเนาะวงจรมัน2 ด้านเลยนะครับเห็นไหมไอ้กล้องเมื่อ14-15 ปีที่แล้วเลยนะเนี่ยโอ้โหวงจรแน่นๆเลยอะตัวนี้น่าจะเป็น CPU มันนะเนี่ยครับ Novatech
NT 96650 BG ตัวนี้น่าจะเป็นแรมหรืออาจจะเป็นลอมก็ได้นะครับตัวนี้โอ้โหฝั่งนี้ไม่มีอะไรส่วนประมวลผลจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะในฝั่งนี้นะครับโอ้โหถึงว่ามันทนขนาดนี้2013นะครับเนี่ย2013 0606ปีนี้2025จะสิ้นปีแล้ว12 ปีกว่ามีพอร์ต HDMI ด้วยนะฝั่งจอมันจะถูกกาวล็อกมาข้างหนึ่งนะครับแกะออกก็จะเป็นจอแบบนี้มันจะประกอบกันอยู่ประมาณนี้นะครับแผงจอก็จะยัดเข้าแบบนี้แล้วก็กดล็อกลงปุ่มเปิดเครื่องดูเนี่ยครับก็ยังดีอยู่นะเนี่ยถึงว่าเราใช้12-13 ปีมันไม่ค่อยงอแงเนาะเพราะว่าผู้อุปกรณ์ผมมองว่ามันโอเคเลยนะเนี่ยการออกแบบการระบายความร้อนอะไรต่างๆมันไม่ได้อยู่ชิดกันเกินไปนะครับเวลาการใช้งานทำงานมันก็เลยไม่ค่อยแห้งนะอีกอย่างหนึ่งเราทำระบบไฟเลี้ยงมันให้มันนิ่งๆกล้องพวกนี้มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะเนี่ยครับตัวนี้น่าจะเป็น CPU มันเนาะตัวใหญ่เนี่ยตัวนี้น่าจะเป็น Memory หรือว่าแรมนะครับแรมหรือลอมว่าอาจจะเป็นแรมอาจจะมีลอมอยู่อีกตัวหนึ่งตัวนี้น่าจะเป็นโปรเซสเซอร์พวกลอมอาจจะอยู่ฝั่งนี้ตรงนี้ไม่มีอะไรครับจุดที่วางแบตก็โล่งๆเลยแบตยังไม่บวมนะแบตยังปกติอยู่เลยผมเปลี่ยนมาน่าจะ 2-3 ปีแล้วเมนบอร์ดเวอร์ชัน H200 M5 V5.0 ทำเมื่อ2013 0606มีตัวกันจอลงไปโดนพวกแผ่นพวกวงจรนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนตัวแบตมันก็ไม่ยากนะครับเนี่ยจุดบัตรกีอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยบวกใส่บวกลบใส่ลบเลยแต่ว่ามันต้องใช้พวกแว่นขยายช่วยนะครับ
จุดบัตรคีย์มันเล็กมากนะครับแต่ถ้าคนสายตาดีก็ไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่ใช้หัวแรงที่มันแหลมๆสะกิดทำความสะอาดออกก่อนแล้วก็ไล่ตะกั่วใส่สายไฟแล้วก็ไล่ตะกั่วลงที่บอร์ดค่อยเอามาแปะกันนะครับมันก็จะง่ายขึ้นนะครับแบตรุ่นนี้นะครับ502025 3.7 โวลต์300 มิลลิแอมป์นะครับอาจจะใส่ขึ้นเยอะขึ้นมาได้สัก330 มิลลิแอมป์ก็ได้นะครับพื้นที่เหลืออีกนิดนึงเราเอาไปโมทำอะไรได้มั่งไม่รู้เหมือนกันนะ อาจจะไว้ทำกล้องวงจรปิดที่ส่วนที่อะไรก็ได้นะแปลงไฟเลี้ยง5 โวลต์นะครับเข้าตรงนี้ใช้แบตพวกลิเธียมพวกอะไรแล้วก็ใส่กับโซลาร์เซลล์ก็ได้นะแค่แปลงให้มันเป็น5 โวลต์นะครับเราก็สามารถใช้กับงานพวกโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับก็เสียบเมมโมรี่เข้าฝั่งนี้ไว้ตามทุ่งตามนานะครับ เผื่อใครมีไอเดียไปโมดิฟายก็กล้องรุ่นนี้ผมว่ามันวงจรมันใช้ได้นะครับเนี่ย G1W ถ้าเห็นมือ2ก็เอาไปถอดตัวเนี้ยออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นแบตใหม่ราคาไม่ถึง100เลยนะครับก็ใช้ได้อีกยาวๆเลยหาเมมโมรี่ดีๆหน่อยใส่ตัวละประมาณ100 บาท30 กว่ากิกอาจจะวนได้ทั้งวันเลยนะโอเคประมาณนี้ครับมาแกะเล่นเฉยๆแกะดูเฉยๆไม่ได้ทำอะไรต่อละพอดีอยากรู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงผมก็ไม่เคยแกะมาถึงขนาดนี้นะผมก็แกะแค่เปลี่ยนแบตแล้วก็ประกอบเข้าแบบเดิมนะครับวันนี้เรามาแกะจนถึงหน้าจออีกฝั่งหนึ่งเลยตอนแรกนึกว่าอีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีวงจรนะแต่เปิดมาโอ้โหแน่นอยู่ฝั่งนี้เลยพวก CPU พวกลอมพวกแรมมันนะครับโอเคขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ